สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นขวดบรรจุภัณฑ์น้ำคือเนสเล่เพียวไลท์นะครับ 1.5 ลิตรคือเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมจะมาทำเป็นวัสดุปลูกคือทำกระถางนะครับผมเนื้อพลาสติกก็คือยังมีความทนทานอยู่ก็คือใช้ถ้าเกิดมันเสียหายก็ทิ้งไปนะครับไม่ต้องเสียดายครับนำมาใช้อีกครับโอเคครับติดตามชมครับผม